The average male that so body fat composition between male and female is different. เปอร์เซ็นต์ไขมันผู้ชายกับผู้หญิงจะต่างกันนะคะ Females will always have a higher body fat composition, and there's nothing wrong with that. ผู้หญิงจะมีเปอร์เซ็นต์ไขมันมากกว่า For the average male, though, for me to have like a stomach where you could see my muscles, right, the six pack, you need to be 10% or lower. ก็ถ้าสำหรับถ้าเฉลี่ยของผู้ชายนะคะที่แบบคนที่มีซิกแพคที่หุ่นดีเนาะจะอยู่ประมาณ 10% หรือต่ำกว่านั้นนะคะ The guys that are at the muscle competitions, you know, those guys that are, you know, นักเพาะกล้ามนักเพาะกล้าม those guys have an average of 5% or less. จะมีเปอร์เซ็นต์ไขมันแค่ 5% หรือว่าน้อยกว่านั้นนะคะ That's actually unhealthy. แต่ว่าตรงนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสุขภาพดีนะคะจริงๆคือไม่ได้สุขภาพไม่ดีนะ That's not a good state to be in. ก็ให้คงอยู่ประมาณนี้เนาะ 10% And so when we talk about composition, we're talking about your makeup of muscle to fat in the body. ก็เมื่อถ้าพูดถึงอัตราส่วนตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าอัตราส่วนของมวลกล้ามเนื้อกับไขมันในร่างกายนะคะ And the CLA product can help remove the fat, help burn the fat, and then use that energy to build muscle. ก็ CLA ก็สามารถดึงไขมันออกมาจากเซลล์ไขมันใช่ไหมคะแล้วก็ช่วยเผาผลาญตรงนั้นเป็นพลังงานและใช้พลังงานนั้นในการสร้างมวลกล้ามเนื้อให้กับร่างกายด้วย That's amazing. Isn't that incredible? เป็นสิ่งที่แบบน่าตื่นเต้นมากจัดมากเลยไหมคะขอเสียงปรบมือให้ CLA หน่อยค่ะ I like as I said yesterday, you know, I got my loose belt on my pants. You know, I didn't have to wear a belt when I started. ก็เมื่อประมาณ 7-8 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาเริ่มทาน CLA เนี่ยก่อนหน้านี้เขาไม่ต้องใส่เข็มขัดเลยกางเกงเขาแน่นมากแต่ตอนนี้เขาใส่มาดูที่3แล้วน่าจะไม่ผิด And so not only is it a great product that you see results, but it's safe. It's natural and safe. ไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นCLA เนี่ยมีประสิทธิภาพและเป็นสิ่งที่ดีนะคะมันปลอดภัยด้วยและเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ How many of you have ever been on a diet before? ใครเคยลดน้ำหนักบ้างเลยเข้าไปลดน้ำหนัก Do you starve? You're like always hungry? อดข้าวอาหารนะขาดสารอาหาร Yeah, that's not fun. No, I tell you, this CLA is the way to go. ก็บอกว่าเนี่ยมันไม่สนุกเลยใช่ไหมในการลดน้ำหนักเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแนะนำใช้ผลิตภัณฑ์ CLA นะคะ Now imagine if you're taking this product and you're also doing some additional things that I will suggest. โอเคก็ทีนี้เนี่ยเขาจะมีข้อแนะนำเลยถ้าเราทาน CLA เนาะแล้วก็ทำอย่างอื่นอีกเดี๋ยวเขาจะแนะนำว่าต้องทำยังไงนะคะจะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น So how many of you love sugar? ใครชอบทานหวานบ้างชอบทานน้ำตาลบ้างของหวานโอ้ Donuts? Cakes? Chocolate? The bakery? Ice cream? Most of it. Most everybody. Imagine though if you took all of those things and you cut that in half. So แล้วก็ลองดูนะว่าถ้าเกิดคุณกินทุกอย่างนะแต่ว่ากินแค่ครึ่งเดียว So instead of 3 nights a week having ice cream, maybe it's 1 night a week. โอเคสมมุติว่าเราทานไอศครีมอาทิตย์ละ3 ครั้งให้ทานเป็นอาทิตย์ละครั้งพอ Or who drinks? Yesterday the translator looked at me funny when I said soda pop. What do you call it? น้ำมันลมเมื่อกี้จะโค้กอะไร Coke, yeah. น้ำมันลมใครดื่มน้ำมันลมไหมคะ Coke or Pepsi. Yeah, there's so much sugar in those. มีน้ำตาลสูงมากใช่ไหมคะ So your mic ran out. So imagine if you cut that out. ก็ลองดูนะ
your sugar in half. ครึ่งหนึ่งลดลงครึ่งหนึ่ง We can stand together. ลดลงครึ่งหนึ่งนะคะในการดื่มน้ำมันลมโอเคจริงๆไม่ออกกัน Okay. ใช่ไหมคะ So now also imagine if you increase your water intake. และเพิ่มน้ำนะคะดื่มน้ำ Right? So if today you're having maybe one a day, maybe have 3 a day. ก็บางคนก็ดื่มน้ำหนึ่งแล้วก็ถ้า1 ขวดก็เปลี่ยนเป็น3 ขวดเพิ่มอันนี้แทนนะคะ Or you should have 5, so get to the max amount. หรือว่าถ้าเป็นไซส์นี้ดื่ม5เลยเนาะหรือว่าทั่วไปก็ดื่ม5ได้นะคะ Now also imagine if you started walking at least 7,500 steps every day. ก็แล้วลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราเพิ่มการเดินนะคะอย่างน้อยเนี่ยให้ได้วันละ 7,509 7,509 เลย7500นะคะ Your weight loss results would be greater and quicker. เพราะฉะนั้นการควบคุมน้ำหนักก็จะดีขึ้นนะคะถ้าการทำแบบนี้ลดพวกอาหารของหวานน้ำอัดลมแล้วก็เพิ่มในการดื่มน้ำแล้วก็เพิ่มในการออกกำลังกายนะคะการเดินแล้วก็ร่วมไปกับ CLA เนี่ยก็จะทำให้โปรแกรมนี้การควบคุมน้ำหนักดีขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น One more thing that I did was I also tried to cut back on simple carbs. You know what simple carbs are? Carbohydrates. Yeah. Okay. Okay, go. Sorry again. No. One other thing that I did when I was doing the CLA was I cut back on simple carbohydrates. โอเคอีกอย่างหนึ่งที่เขาทำก็คือเขาลดการบริโภคคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวงงกันสิคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวพวกน้ำตาลทรายอะไรพวกนี้นะคะข้าวขาวอะไรอย่างนี้ So bread, rice, pasta. พวกเส้นพาสต้าพวกขนมปังพวกข้าวขาวนะคะ But I didn't want to be hungry, so I increased my protein intake. แต่ว่าเขาก็ไม่ต้องการหิวเนาะเวลาเราลดน้ำหนักเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเพิ่มการบริโภคโปรตีนหรือพวกเนื้อสัตว์นะคะไม่ติดมันนะ So there's a lot of lean proteins that you can get from chicken or turkey. ก็มีโปรตีนจากหลายอย่างนะคะทานได้ก็คือไก่ไม่ติดมันแล้วพวกอกไก่นะคะไม่มีหนักเนื้อแล้วก็พวกไก่งวงนะคะเมืองไทยอาจจะหายากนิดนึงไม่มีข้อที่ไฟจะมีไทยเลย What? ข้อที่ไฟจะมีไทย Oh, okay. No. Fish. chicken breast Yes, chicken แล้วก็ breast. ปลานะคะ fish You can have lean beef. เนื้อที่ไม่ติดมันนะคะเนื้อวัวไม่ติดมัน Do we have any protein shakes? Not yet. Not yet. That's another one. We'll work on that one too. เล็กกว่าเดิม ไม่ถั่วเหลืองเข้าไปซอยนี่ Soy, yeah. ได้ถั่วเหลืองก็ได้นะคะหรือว่า So if you do those things, you'll see greater weight loss results, which is your ultimate goal. โอเคก็คือถ้าทำตามที่เขาบอกแล้วมีอะไรบ้างนะจำได้ไหมคะ Remember when reduce your sugar increase water walking reduce carbohydrate and increase protein Right. food You will see results. ก็คนก็จะเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ Let's talk a little bit about the study that was done on this product. โอเคก็มาดูผลการศึกษาผลการทดลองนะคะในผลิตภัณฑ์ CLA นะคะ Sorry, this is a lot of writing, but I'll explain it. เขาก็มันเยอะนิดนึงเดี๋ยวเขาอธิบายให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไง So first of all, there was a 6-month clinical trial that was conducted with this product. โอเคก็เป็นการแข่งทดลอง6 เดือนนะคะระยะเวลา6 เดือน And we saw results of the trial showed a decrease in abdominal fat, and particularly for the women in the legs. โอเคก็เห็นผลนะคะในระยะเวลา6 เดือนที่ทาน CLA นะคะก็เห็นผลว่ามีการลดลงของไขมันหน้าท้องนะคะแล้วก็โดยเฉพาะในผู้หญิงเนี่ยลดลงของไขมันต้นขามีปัญหาเรื่องไขมันต้นขาบ้างคะThey all have the problem with the thigh.
Yeah, well, it's not just women, it's men as well, because when I did it, my pants, even in the legs, got looser. แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะในผู้หญิงนะคะของในผู้ชายก็ลดแต่พอดีว่าผู้หญิงเรามีไขมันเยอะกว่าเรามีปัญหาหน้าไขเยอะกว่าจะเห็นผลชัดกว่า And it's important to note too that this targets abdominal fat, which is actually a risk factor for metabolic syndrome. ก็ต้องรู้นิดนึงนะว่าคนที่เคยได้ยินปัญหาเรื่องอ้วนลงพุงไหมคะแล้วมันก็เป็นสาเหตุของโรคต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราเรียกว่าโรคเมตาบอลิกซินโดรมนะคะอันนี้ก็คือลดปัญหาลดไขมันที่หน้าท้องก็จะช่วยลดปัญหาพวกนี้ด้วย You get abdominal fat, you get it on the surface, but you also get it in between your internal organs, which is very unhealthy. ก็คือสังเกตได้ที่ไขมันที่พุงเนี่ยเราพวกอ้วนลงพุงเนี่ยเรามีหนังหุ้มอยู่ภายนอกนะแต่ภายในเนี่ยเราก็มีไขมันอยู่เกาะอยู่ตามบริเวณอวัยวะต่างๆภายในของเรานะคะ And in this study, they saw in the waist to hip ratio, between your waist here and your hips, they saw a reduction in both of those areas. และในการศึกษานี้นะคะก็พบว่าอัตราส่วนระหว่างเอวกับสะโพกนะคะลดลง During the clinical study, as appropriate with most, I'm not sure if you're familiar with clinical studies, there's typically a group that will take a placebo. Can you explain a placebo? ก็เขาจะอธิบายเรื่องของการศึกษาทางคลินิกนิดนึงนะว่าก็จะมีกลุ่มทดลองกับกลุ่มที่เป็นคอนโทรลก็คือกลุ่มที่ไม่ได้ทานนะคะหรือว่ากลุ่มที่ทานยาหลอกนั่นเองเนาะพาซิโมที่เขาบอกก็คือกลุ่มที่ทานยาหลอกกลุ่มที่ไม่ได้ทาน So this product is actually a soft gel. It's an oil. มีอะไรมาให้ดูด้วยแหละ I have it in my bag. He's back here. CLA. These are mine, so I'm not giving them to you. ของส่วนตัวค่ะ So it's a soft gel. It's an oil. ก็เป็นแคปซูลนิ่มนะคะแล้วก็มีน้ำมัน CLA อยู่ข้างใน And so the placebo that was given to individuals looked just like this, but it had olive oil inside. กลุ่มที่ไม่ได้ทาน CLA นะก็คือกลุ่มควบคุมเนี่ยก็จะทานเนี่ยเป็นช็อกเจลเป็นแคปซูลนิ่มที่มีน้ำมันอยู่ข้างในแต่ว่าไม่ใช่ CLA นะคะ So that we could, when the study was complete, you could tell and see results. Individuals may think that they're getting something that's going to help them lose weight, and you may even see the results at first show a little bit of a weight decrease, but that's just a placebo effect. โอเคก็เราลองดูโอเวอร์ออลนะทั้งหมดก็คือการทดลองในคลินิกเนี่ยมันจะมี2กลุ่มใช่ไหมคะอย่างที่บอกไปแล้วคือกลุ่มที่ทดลองกับกลุ่มควบคุมทุกคนเนี่ยได้กินแคปซูลเหมือนกันหมดแล้วทุกคนเข้าใจว่าเขากินอย่างที่ช่วยในการควบคุมน้ำหนักเขานะคะแต่กลุ่มที่เป็นกลุ่มควบคุมเนี่ยกลุ่มที่ทานยาหลอกนะถ้าง่ายๆตามภาษาเภสัชก็จะเป็นยาหลอกเนี่ยเขากินเขาก็นึกว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างที่ช่วยเขาอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อมันเป็นน้ำมันทั่วไปแต่ว่าถามว่าน้ำหนักลดไหมลดนิดนึงนะคะ So the research test group consisted of 118 overweight and obese individuals. Obese, well, go ahead. ก็ในรีเสิร์ชในกลุ่มทดลองนะคะก็จะทดลองในคน118คนที่มีน้ำหนักเยอะแล้วก็มีภาวะอ้วนนะคะ Obese individuals means that their body fat percentage is greater than 32% as defined by the World Health Organization. ก็สำหรับคนที่อ้วนในการทดลองนี้ก็คือหมายถึงว่าคนที่มีเปอร์เซ็นต์ไขมันมากกว่า 32% นะคะตามที่องค์การอนามัยโลกบอกนะคะ And then individuals that are overweight fall into the 28. ถ้าคนที่น้ำหนักเกินแต่ที่มีคนที่อ้วนกับคนที่น้ำหนักเกินเนาะคนที่น้ำหนักเกินจะอยู่มี BMI ไม่จาก BMI ใช่ไหมคะจะอยู่ที่28 ถึง 32 นะคะ So one group was given the actual product and the other was given the placebo. โอเคก็อย่างที่บอกไปกลุ่มหนึ่งทาน CLA อีกกลุ่มหนึ่งทานเป็นเหมือนยาหลอกนะคะ So the reduction of fat mass in the real product was observed for a 3-month time period. ก็ดูในกลุ่มที่ทานตัว CLA นะคะ
พบว่าใน3 เดือนเนี่ยพบว่ามีการลดของอะไรนะไขมันนะคะ And the weight loss that was seen was primarily again the abdomen and in the legs. ก็ส่วนไขมันที่ลดไปนะคะส่วนใหญ่ก็มาจากตรงช่วงหน้าท้องแล้วก็ต้นขานะคะ At the end of the study, and this I think is really key, I gave you tips on how to lose additional weight. But at the end of the study, without doing anything else, the average was 2 kilos of weight loss. ก็เมื่อการศึกษาเนี่ยจบกระบวนการทุกอย่างนะคะก็โดยที่ไม่มีการออกกำลังกายหรือไม่มีการควบคุมอาหารเลยนะคะอันนั้นก็คือเขาลดไปในค่าเฉลี่ยของน้ำหนักที่ลดไปในกลุ่มทดลองเนี่ยอยู่ที่2 กิโล I think that's amazing because they didn't change their diet, they didn't do any additional exercise, they didn't increase water intake, and they lost weight. ทั้งที่กลุ่มนี้ไม่ได้ปฏิบัติตามที่เขาบอกเลยนะไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้เพิ่มการดื่มน้ำแล้วก็ไม่ได้ควบคุมอาหารเลยแต่ว่าลดตั้ง2 กิโลถือว่าเยอะไหมคะเยอะเนาะ Thailand is hot. Can I take my jacket off? เขาขอถอดสูทนะคะเพราะมันร้อนมากเลยวันนี้ Thank you. So here's some of the graphs of some of the actual results. You can see, just talking about lean body mass, this is the body composition, right? Measurement of what the body looked like. Decrease in waist and hip size. โอเคก็เป็นกราฟของ CLA นะคะ lean body mass is like decreasing the composition the ratio right Yes. โอเคlean body mass ก็คือเป็นอัตราส่วนของhip and waist Hip and waist. Well, also lean is the building of the lean muscle mass. โอเคอันนี้ก็คือเป็นมวลกล้ามเนื้อนะคะ And you can see this black line. This is the placebo group. โอเคเส้นนี้เส้นสีดำนะคะเป็นกลุ่มทดลองที่ไม่ได้ทานยาหลอกนะคะตัวนี้ And so these individuals saw an increase in muscle development, increase in lean muscle mass. โอเคส่วนกลุ่มทดลองเนอะก็มีการเพิ่มขึ้นของมวลกล้ามเนื้อนะคะ What these others represent is how many grams of the product they were taking every day. ก็แต่ละสีก็บอกว่าทาน CLA แต่ละคนทาน CLA ในแต่ละวันเนี่ยกี่กรัมนะคะ The most effective is this 3.4 right here. กลุ่มที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะคือกลุ่มนี้เนาะอยู่ที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คะ 3.4 กรัมต่อวันค่ะ This is fat mass, so the reduction of fat. กราฟข้างล่างนะคะเป็นเรื่องของมวลไขมันนะคะเป็นของไขมันก็คือเป็นการลดของไขมัน So again, this black group is the placebo. โอเคก็เหมือนเดิมนะคะสีดำเป็นกลุ่มควบคุมนะคะทานยาหลอก Look, they actually went up 1.5 kilos. so they went up like both fat and muscle No, this is the placebo group actually went up ก็ไข 1.5 มันเพิ่ม kilos. ขึ้นเนอะในกลุ่มที่ทานยาหลอกเนาะ Okay, and then this right here, this group, again, the 3.4 grams went down 2 kilos in fat mass. โอเคเหมือนเดิมนะคะกลุ่มที่ทาน CLA วันละ 3.4 กรัมเนี่ยมีปริมาณไขมันที่ลดลง2 กิโลนะคะนึกถึงไขมัน2 กิโลเยอะไหมคะ How many capsules is 3.4? Good question. I'll get to that. So again, we saw increase in muscle and decrease in fat. That's like a miracle product. เป็นไงคะน่าสนใจไหมคะ CLA ทั้งเพิ่มมวลกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันในร่างกายทีนี้เราหุ่นดีขึ้นไหมคะ So let's talk about. We'll get to your question in a minute because that's one point I really want to make. Again, I want to stress how safe the product is because we're using safflower and sunflower oil. It's safe, natural. โอเคก็ผลิตภัณฑ์นี้นะคะปลอดภัยนะคะโดยใช้น้ำมันจากธรรมชาติ2 ตัวแล้วก็คือดอกคำฝอยกับดอกทานตะวันนะคะ Do
Do you know individuals that have issues with blood sugar levels or are diabetic? มีใครมีปัญหาเรื่องเบาหวานแล้วก็เรื่องความดันไหมคะมีใครมีปัญหาอยู่ไหม Some of them have it, yeah. In the U.S., there's a great increase in diabetic individuals or individuals that have high blood glucose levels. ก็ในอเมริกาต้องมีปัญหาเรื่องของคนที่เป็นเบาหวานหรือว่าไม่ถึงกับเป็นเบาหวานแต่ว่ามีระดับน้ำตาลสูง And throughout the study, that was a concern. They wanted to make sure we were not affecting either one of those blood parameters or insulin sensitivity. ก็ในเรื่องของการตรวจสอบทดสอบความปลอดภัยเนอะเขาก็ต้องการที่ว่าเมคชัวร์ว่ามันจะไม่มีปัญหาสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความดันนะคะจะไม่มีปัญหาในเรื่องของความดันแล้วก็เรื่องของอินซูลินเซนกรรมนะคะ So there were no negative effects associated with that. So this is a safe way to lose weight and increase muscle. ก็เขาพบผลการทดสอบมาแล้วว่าปลอดภัยนะคะสามารถใช้ได้ในทั้งผู้ที่มีความดันสูงเนาะควบคุมความดันไม่ค่อยได้แล้วก็เรื่องของความเบาหวานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นปลอดภัยสามารถใช้ได้ So what's the question? About can they use the CLA in the kidney failure patient? So in our study, we did not include, obviously we don't include unhealthy individuals in the study. So you'd have to consult with your doctor if you've had kidney failure. โอเคก็ยังไม่มีการศึกษาทดลองในคนที่คนป่วยจริงๆเนาะก็ต้องปรึกษาหมอนิดนึงในการรับประทานนะเพราะมันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วมันไม่ใช่ใช้ในการรักษานะคะ So let's talk briefly about your question of how many to take. They asked can the people who have heart disease can take the CLA? Again, you should consult with your doctor. ปรึกษาหมอ I will personally say I don't see any issue with taking it, but you need to consult with ใช่ your ก็ doctor. ส่วนตัวก็เหมือนกันนะคะเหมือนที่เราเข้าใจส่วนตัวก็คือไม่มีปัญหาสามารถทานได้แต่ถ้าจะให้ชัวร์ต้องปรึกษาแพทย์นิดนึงนะคะ Usually individuals that have liver failure or heart disease, there's a number of other things affecting other systems in the body, and it's more complicated than a simple answer for me, yes, you can take or no, you can't take. โอเคก็มันเป็นโรคเฉพาะนิดนึงเนอะเป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายแล้วก็มีผลต่ออวัยวะทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นก็ปรึกษาหมอนิดนึงนะคะก่อนที่จะรับประทาน The body is actually an amazing, complex, system upon system organism, so you need to take great care of it. มันมีความยุ่งยากซับซ้อนเนอะในร่างกายเราเนอะการทำงานของมันเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องให้ความสนใจเพิ่มขึ้นนิดนึงตรงนี้ในเรื่องถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องของโรคหัวใจโรคไตอะไรพวกนี้นะคะ We'll talk about Maximol in a minute, and I'll talk about the body more and how complex it is. I have great respect for the human body. โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อในเรื่องของ Maximol เนอะแล้วก็จะพูดเรื่องของเรื่อง You want a question now or you want to go? Let me just talk about how many to take, okay? ที่หลังนะ Oh, they want to have question about the graph. Oh, go back to the graph. The graph, the clinical. อันนี้นะคะ จะถามว่ามันมีเวลาเขาใช้ตัวนี้ครับเคยมีคนถามว่ามันจะส่งผลต่อพวกคอเลสเตอรอลสูงหรือ LDL สูงมันมีการวัดผลแบบไหน When they use the CLA ใช่ไหมคะเวลาใช้เนี่ย When the people take the CLA, they're going to increase the cholesterol level or This study did not talk about or address that. ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นใช่ Normally, do you have any idea? Well, so ก็ต้องไปปรึกษาแพทย์ค่ะ there's a lot of different things that individuals can do if they have high cholesterol, and we could talk about that afterwards. ก็มันมีวิธีหลายอย่างเนาะเดี๋ยวไปคุยกันนะคะเดี๋ยวต่อนิดนึงนะคะแป๊บนึง Typically, if you're going to
do some of those lifestyle things that I talked about, you will naturally lower your cholesterol. โอเคก็ผมแนะนำว่าแค่ทำตามที่เขาบอกแค่ควบคุมอาหารดื่มน้ำเพิ่มขึ้นออกกำลังกายนะคะสำหรับไม่เพียงพออะไรพวกนี้ก็จะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลลดลงอยู่แล้วสามารถควบคุมได้ So on the product, it says take 2 capsules a day. ในผลิตภัณฑ์เห็นไหมคะว่าเราเขียนว่าวิธีใช้รับประทานครั้งละ2 เม็ดวันละครั้งพร้อมอาหาร I gotta get my old man glasses. ในฉลากในฉลาก ก่อนหรือหลังครับพร้อมอาหาร พร้อมคือก่อนหรือหลังก็ได้เดี๋ยวลองถามดูนะคะ So our proprietary blend, like I said, is safflower and sunflower oil is in the product. And this says that it's 2.6 grams. ก็ทำตามวิธีกินของเขาก็คือlike in direction right gonna get like 2.6 grams of CLA Yes. Correct. ถ้าทาน2 แคปซูลก็จะได้ประมาณ 2.6 กรัม Your target should be 3.4 grams. ควรจะทาน 3.4 กรัม You can see here in these other 2 lines, it was 5.1 and 6.8. You don't necessarily get the same benefit if you don't get as great results if you're not at 3.4, which is interesting. ถ้าเราทานเพิ่มขึ้นนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ผลที่ดีขึ้นนะคะเพราะค่าเฉลี่ยจะเป็นได้ประมาณ 5.1 6.8 เนี่ยมันจะลดแฟตได้น้อยกว่าลด3.4 นะคะ So knowing that I want to hit 3.4, when I did this, I took 4 a day. โอเคก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เขาทานประมาณ4 เม็ดต่อวัน พร้อมกันเลยนะพร้อมกันหรือช่วงสองเวลา all together or like separate meal ก่อนอาหารนี่นะ So I took it all together. That's เขาทาน my ทีเดียวเลย story. เขาทานทีเดียวเลย ก่อนอาหารหรือหลังอาหารคะ before or after meal or with meal I usually did it. So okay, here's a critical point. You should do it at the same time every day. ควรจะทานเวลาเดียวกันทุกวันนะคะ So if you decide I want to take 2 in the morning and 2 in the afternoon, that's okay, but you need to do that every day. ทานเวลาเดียวกันทุกวันถ้าใครจะทานแบบเป็น2 กับ 2ก็คือ2 เช้า 2 เย็นแล้วทานเวลาเดียวกันทุกวันนะคะให้เหมือนกันทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็น What I did was I took 4 every day at about 2 or 3 in the afternoon. เขาจะทาน4 เม็ดตอนบ่ายบ่าย 2 บ่าย 3พร้อมกันเลยนะคะ So you can take it with food or without, it doesn't matter. ก็สามารถทานได้ทั้งก่อนหลังหรือว่าไม่มีอาหารได้หมดนะคะ But you should take it at the same time every day. แค่เน้นว่าให้ทานเวลาเดียวกันทุกวัน She has a question in the back. How old is your daughter? 6 years old. I would recommend it. In fact, I think on the label it says for 12 and older. They get the diarrhea when they take the CLA. When individuals in the study were taking more, we saw some of that. มีบ้างถ้ากินเยอะหรือว่าเป็นขึ้นอยู่กับความ Not necessarily diarrhea, but a loose stool. When you think about it, you're having oil. ก็คือมันไม่จำเป็นต้องท้องเสียด้วยนะแล้วก็มันทำให้ถ่ายง่ายขึ้นเนอะเหมือนเวลาเราทานน้ำมันเข้าไปอะค่ะ So it would just make it a loose stool. ก็คือจะถ่ายง่ายขึ้น กินแล้วมีเอฟเฟกต์ค่ะ any side effect The only side effect was that if they took more, that they would see a loose stool. ก็ไม่มีแค่ถ้าเกิดทานเยอะมีโอกาสที่จะทำให้ถ่ายง่ายขึ้น No other side effects. So again, a very safe, natural product. ค่อนข้างปลอดภัย Side effect, you need to buy new clothes, right? ถ้าคนควรต้องผิดภาษา
average of aerobic Yes. Yes. ควรจะทาน Yes. Okay, so that's the same dose right yes. ใช่ค่ะ Targeting the 3.4. That's the spot where we saw the greatest results. And so that's why I took 4 soft ประมาณ4 เม็ดเขาทาน 4 เม็ดนี่กี่กรัม โอ้ไม่ประมาณเท่าไหร่แต่มันมีตามเปอร์เซ็นต์ที่แม่ดูในใบอ่ะมันไม่ถึงนะแต่ก็ประมาณ 4-6 เม็ดที่หน่อยมาแนะนำ คุณน้องคะถ้าเกิดว่าไอตัวเม็กซิโมทานกับตัวได้ไหมเพราะว่าชอบเม็ดนึง Can you take the Maximol with the CLA? Yes. Recommend, right? แนะนำค่ะ let me add one more thing that I just remembered. Some you asked about other negative or adverse effects. เรื่องของผลข้างเคียงในการทานCLA Some people came to us and said, when I get on the scale, they had been maybe on it 3 weeks, and they said, when I get on the scale, it weighs more. มีปัญหาก็คือบางคนทานมา3 อาทิตย์แล้วชั่งน้ำหนักปุ๊บเฮ้ยน้ำหนักเพิ่มอ่ะใช่ไหม Why do you think that is? ทำไมนะคะเพราะอะไรทราบไหมคะ สู้กัน Muscle. กล้ามเนื้อมันเพิ่มขึ้นที่สุด Exactly. กล้ามเนื้อกับไขมันถ้าคิดง่ายๆก็คือหมูเนื้อหมูกับมันหมูน้ำหนักเท่ากันดูไซส์กันใช่ไหม Muscle weighs more. กล้ามเนื้อมันจะหนักกว่าค่ะ And so what people may see is they may not see a change in the scale, but they'll see the body composition. They'll see their waistline, right? Their pants get looser and their legs get looser. ใช่อย่างที่รู้กันเนาะว่าถ้าเกิดน้ำหนักมันไม่ลดไม่เป็นไรเรามาดูว่าเสื้อผ้าเราหลวมไหมหุ่นเราดีขึ้นไหมเราสวยขึ้นไหมใช่ไหมคะ Which is a great thing, right? ใช่เป็นสิ่งที่ดีกว่าไม่มีใครมาถามหรอกว่าน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ No one can ask you how much you weigh right How much are you? how much you weigh right how many kilograms you weigh right everyone can ask you hey you look better Yes, right. Yeah. ใช่ไหมคะพวกเราก็แบบเอ้ยสวยขึ้นหรอขึ้นไปทำอะไรมาใช่ไหม ใช่ ใช่ ทานต่อเนื่องได้ตลอดไหมครับทานต่อเนื่องได้ตลอดไหมครับ And ต้อง then มีการ continue taking this CLA all the way long ก็อยากให้กล้ามเนื้อทานตลอด No, you don't have to stop. ทำต่อไปได้ตลอดเลยค่ะ ปลอดภัยแน่นอน มันจะได้มีกล้ามเนื้อตลอด It's a good maintenance product. มันจะช่วยควบคุมน้ำหนักและควบคุมรูปร่างเรานะคะแล้วก็ควบคุมไม่ให้มวลกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าเราไม่ออกกำลังกายอะไรเดี๋ยวมันก็จะสลายไปตัว CLA จะช่วยควบคุมให้มันคงอยู่นะแล้วก็ทำให้รูปร่างเราดีนะคะ Especially if you're going to keep eating your ice cream. โดยเฉพาะคนที่ไม่หยุดทานไอศครีมนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่เด็กอายุเท่าไหร่คะคนอายุเท่าไหร่ 12 yeah and start with the children like 12 years old right and older Yes. Right. I don't see any negative effects, but we don't recommend it. Because legally, I am bound to say that. ถามในเรื่องของการทานในเด็กที่ทานนะคะก็ถามว่าปลอดภัยไหมจริงๆก็ปลอดภัยแต่ว่าเราก็ไม่สามารถพูดได้ในข้างฉลากเราเขียนว่าอะไรคะห้ามเด็กและสตรีมีคันจะยืนยันได้ไหมไม่พูด Okay. Okay? That's all on CLA, unless there's other questions. มีคำถามเพิ่มเติมจากCLAไหมคะ ถามครับพอดีเมื่อวานที่คาเมลอนบอกว่าที่7 สัปดาห์แล้วลดลงไปเท่าไหร่8 กิโล How many kilograms you lose in 7 weeks? I lost 16.5 pounds, 16.5 หาย so it's like 8 kilos. ประมาณ8 กิโลใน7 สัปดาห์นะคะ ทาน CLA ตัวเดียวอะครับมี Only CLA or any other supplement? So I was doing CLA, and I was also taking every morning a natural caffeine, but then water, steps, cutting sugar and carbohydrates. คือทำให้เขาเพิ่มตัวคาเฟอีนธรรมชาติด้วยน่าจะมีอยู่ใน energy drink ของเขา energy shot อะไรเงี้ยแล้วก็
ไซน์อะไรทั่วไปนะที่เขาแนะนำนะคะ MT อะไรไม่ได้ทานใช่ไหมครับ Not yet. พวก MT อะไรอย่างงี้ไม่ได้ทาน M3 you take M3 no อ๋อ M3 product Am I supposed to talk about the M3? no he asked that you taking M3 also you take No. So the M3 has a Ignite product. That was the natural caffeine that I took every morning. อ๋อ ก็คือส่วนหนึ่งของตัว M3 เลยแอบพูดนิดนึงส่วนหนึ่งในตัว M3 มันมีตัวแคฟฟีนธรรมชาติที่เขาทานเนี่ยค่ะ It was a green coffee bean and a green tea extract. That's their natural เป็น caffeine. เมล็ดกาแฟไม่ได้หมดมั้งถ้าเป็นจำไม่ผิดเนอะ See ไม่ได้กลัว See, because if you boost your metabolism, you're going to burn more fat. ก็คือเพิ่มอัตราการเผาผลาญมันก็จะเพิ่มการเผาผลาญ And natural caffeine is a stimulant that boosts your metabolism. ก็เพิ่มการเผาผลาญไขมันก็คือถ้าคาเฟอีนธรรมชาติเนี่ยก็เพิ่มการเผาผลาญไขมันนะ So that's why I did it, so I could burn more. I wanted to see results quicker. ก็คือนั่นแหละให้ทานไปถ้าเรายังไม่มี because we don't have the caffeine product Right. so can we take the like black coffee Yeah, yes. ก็ทานกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะคะ โดยชุดแปลเลย ปริมาณนะครับปริมาณของ ปริมาณของ ของกาแฟดำที่คาเมลอนเทส coffee like black coffee like how you got So your average cup of coffee contains about 75 milligrams of caffeine. ก็ So your average cup has 75 milligrams of caffeine, and you should get about 120 milligrams if you want to boost your metabolism to burn fat. ก็ค่าเฉลี่ยกาแฟแก้วหนึ่งกาแฟดำแก้วหนึ่งมีคาเฟอีนประมาณ75มิลลิกรัมเราต้องทานประมาณ120มิลลิกรัมแก้วต่อวัน So some people will do like a cup of green tea. บางคนช่วยใช้ชาเขียวช่วยกาแฟ That might be beneficial because there's high antioxidant value as well. ใช่แล้วก็มีดีด้วยเพราะว่าถ้าเราทานชาเขียวเนี่ยเราได้แอนตี้ออกซิแดนต์ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระด้วย Yeah. ที่ต่อโอเค Okay, so can I switch? Sure. Yeah, the rest is all the. It was here. Where did it go? That guy took it. เอาไปแล้วครับเอาไปแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่นะคะ So how many of you? Oh, my translator's leaving. Who can translate for me? No. You can translate. So Natasha will translate. How many? I want to know how many of them today have Maximol or drink Maximol. มีใครทำแม็กซิโมบ้างคะ Most. Okay. Well, maybe we don't need to talk about Maximol. เดี๋ยวอยู่ทองบ้าง Oh, okay. I have a nice brief presentation on my computer that I'll share. They ask about she asked about CLA if they have to lose weight until the optimal then like you we want to maintain this weight Right. you have to continue taking CLA You don't have to continue. Can we connect it? Yeah, thanks. When you hit your ideal weight, maybe take it for one more month after that. That will just help you maintain. And don't start eating all your ice cream and donuts again. ก็ที่ถามเลยว่าถ้าเกิดได้ถึงน้ำหนักที่ต้องการแล้วต้องทานต่อไหมCLA ก็อาจจะต้องทานต่อสัก1 เดือนเพื่อจะเป็นการควบคุมให้เมนเทนอยู่ตรงนั้นเนอะแล้วก็ให้น้ำหนักอยู่ระดับที่เราพอใจแล้วก็แต่ว่าต้องควบคุมอาหารเหมือนเดิมนะคะ แล้วในระหว่างที่เราดูแค่เสียงเนี่ยตัว
can, that would be more beneficial, and again, you'll see results quicker. ได้ก็เดี๋ยวมันจะมีแบบ วันนี้นะ what if we don't the protein shake here is it enough to take only from food You can, so instead of one chicken breast, have two chicken breasts. Like increase your lean proteins. Increase in your diet your lean proteins. โอเคก็เพราะว่าเขาแนะนำเลยให้ทานโปรตีนร่วมด้วยนะคะแล้วพี่เขาถามว่าถ้าเกิดโปรตีนที่เราได้จากอาหารเลยไม่พอเนี่ยเราต้องทานโปรตีนเชคเพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีกว่าไหมคุณแม่บอกว่าดีกว่าแต่เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์เรายังไม่เข้ามานะในเรื่องของโปรตีนเชคเพราะฉะนั้นทานพวกอกไก่เพิ่มขึ้นจากชิ้นหนึ่งเป็น2ชิ้นอะไรอย่างงี้ Increase your vegetable intake. แล้วก็เพิ่มการทานผักนะคะ When you think about it, you can have all the vegetables you want. ทานผักอะไรก็ได้ทานได้หมดเลย Some people don't maybe like vegetables. Maybe you just have a big salad, โอเคก็ให้ทานสลัดได้เนาะ a big chicken salad every day for lunch or something. ใช่สลัดไก่อะไรอย่างเงี้ยทานได้ทุกวันนะคะก็ให้เป็นเนื้อแค่โปรตีนไม่ติดมันไม่ติดมัน Is it okay? คือดื่มน้ำเยอะเอาน้ำสลัดใช่ไหมคะบอกเคล็ดลับให้แป้งเคยอ้วนก็อ้วนกว่านี้เยอะไม่ใช่ว่าตอนนี้ผอมนะแต่เมื่อก่อนก็กว่านี้เยอะ70 กว่าแป้งว่า2 ปีก่อน70 กว่าเนาะไม่ใช่อายุนะน้ำหนัก70 กว่าทีนี้เนี่ยออกกำลังกายสุดท้ายแล้วไปเจอในดีลอันนึงในออนไลน์เนาะ 2,000 บาทเดือนนึงช่างมันเถอะไม่ลดก็ช่างมันแค่ 2,000 บาทtell me please about my story because I used to be very fat. Oh, really? Okay. นะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเริ่มออกกำลังกายกับฟิตเนสที่หนึ่งนะคะ ออกกำลังกายทีเนี้ยเขาก็ควบคุมหมดเลยนะ เมื่อก่อนกินกาแฟดิสกาแฟแล้วก็เข้มๆหวานมันไม่หวานมันแต่ว่าก็มันไม่เยอะเลยทานกาแฟวันละ2-3 แก้วเปลี่ยนเป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ1 2งดแป้งอาจจะมีแป้งมาจากทุกชิ้นได้บ้างแต่ว่าไม่ทานข้าวเป็นมื้อหลักๆอย่าทานได้ทำ2 ครั้งพอนะคะก๋วยเตี๋ยวทานเกาเหลากินอกไก่กินปลาย่างเนาะออกกำลังกายทุกวันนะวันละครึ่งชั่วโมงวันละ3 ชั่วโมงลดเทรนเนอร์1 ชั่วโมงแล้วก็ออกอีก2 ชั่วโมงแป้งลดเร็วมากตอนนั้นใช้เวลาลด4 เดือนแรกลดไป16 กิโลใช่ทั้งหมด7 เดือนถ้าลดไป20 กิโลfor 7 months 20 kilograms Wow. but by myself not CLA because I didn't join these CLAs นะคะก็ตอนนั้นแต่ว่าถามว่าต้องควบคุมไหมคุมเพราะว่าตอนนี้ก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันบางทีเราก็อยากกินเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเหมือนกันถ้าเราแค่ออกกำลังกายเหมือนที่คุณกำลังบอกเนาะแค่ออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารตอนนี้ถามว่ากินแป้งไหมก็ยังไม่กินแป้งนะคือกินมันก็มีบ้างจากขนมปังอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะกินพยายามกินเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิญช้อนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไม่ได้ออก7 วันเหมือนเมื่อก่อนตอนนี้2 อาทิตย์อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะเป็นเทรนถามว่าขึ้นไปขึ้นนิดนึงแต่ไม่เยอะใช้หลักการเดียวกันกับทาน CLA เมื่อถึงจุดที่น้ำหนักเราต้องการละเมนเทนมันต่อไปสักครู่แล้วก็สามารถควบคุมตัวเองได้นะคะ just share my experience Very good. Congratulations. That's exciting. thank you Yeah. but now I start to increase my weight CLA. like you know because it's high sale here so we don't have stock for staff Oh. ไม่สามารถเบิกได้ไม่สามารถซื้อได้ค่ะสตาฟตอนนี้เก็บไว้ให้ลูกค้า CLA ตอนนี้ก็ยังไม่ให้เขาบอกว่าบริษัทเราพอดีโตเร็วช่วงนี้โตเร็ว CLA ขายดีบอกว่าขอเก็บสต็อกไว้ให้โซเชียลมาร์เก็ตเตอร์ของเราก่อนนะคะ We'll have to find you some. thank you Okay, so let's talk a little bit about minerals. โอเคทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องแร่ธาตุเนาะ So I like to think about minerals as the foundation for overall health. โอเคก็อันนี้ก็คือเป็นเกลือแร่นะคะแร่ธาตุต่างๆเนี่ยเป็นพื้นฐานของร่างกายเราเลยนะเหมือนต้นไม้ So as I said before, the body is very complex. อย่างที่เขาบอกเลยร่างกายเราเนี่ยซับซ้อนมากนะคะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ It's estimated that the body total cell count is 37.2 trillion cells. โอเคก็ในร่างกายเราของเรามีเซลล์นะคะเซลล์คือส่วนที่เล็กที่สุดของร่างกายเรานะคะอยู่ที่ 37.2 ล้านเซลล์เป็นหลายแสนล้านแสนล้านเซลล์นะคะ
And there's oftentimes we talk about systems within the body, but then there's systems within systems on top of other systems. So it's very, very complex. โอเคก็ปกติเราก็จะพูดถึงระบบในร่างกายเราใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นระบบกับระบบกับระบบกับซ้อนกันเป็นความยุ่งยากเนาะอยู่ข้างในร่างกายเรา For all of those different systems to work, the individual cells in each system have to be provided with minerals. ก็แต่ละระบบเนี่ยจะทำงานได้ก็คือแต่ละเซลล์ในระบบนั้นเนี่ยต้องให้อาหารให้พลังงานแก่ระบบนั้นนะคะ And just like a car needs oil to keep running, so does our body need minerals. เหมือนกันถ้ารถเราจะวิ่งเราก็ต้องมีน้ำมันเนาะเหมือนกันในร่างกายเราก็ต้องการแร่ธาตุนะคะที่จะมาทำให้ร่างกายเรามีพลังขึ้นมา What do they do? What do minerals do? แร่ธาตุที่ทำอะไรได้บ้าง They support stamina, metabolism, heart, brains, basic cells. ก็แร่ธาตุนะคะทำอะไรได้บ้างก็คือช่วยส่งเสริมการทำงานของแต่ละระบบเลยไม่ว่าจะเป็นระบบที่ผิวหนังเนาะผิวหนังร่างกายระบบการทำงานของร่างกายการเผาผลาญสารอาหารระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะระบบสมองแล้วก็เซลลูล่าเฮลท์ก็คือเซลลูล่าเฮลท์เป็นไทยว่าอะไรใช่เดี๋ยวการทำงานของเซลล์นะคะเซลล์เซลล์ Most people think that if they eat appropriately, they can get the nutrients their body needs. ก็ส่วนใหญ่เนาะคนก็จะคิดว่าถ้าเราทานอาหารที่ถูกหลักถูกต้องเนี่ยเราก็จะได้รับแร่ธาตุที่เหมาะสมนะคะ Remember the picture that I had over on this balance slide that had all the different foods? จำสไลด์แต่กี้ใช่ไหมคะที่แบ็คไปสไลด์แรกเลยที่มีอาหารหลายๆอย่างนะคะ That picture actually represents what is supposed to be a complete diet. ก็คืออันนั้นแสดงถึงว่าอาหารที่เหมาะสมที่ถูกต้องที่สมดุลคืออะไรนะคะ There was meats and vegetables, fruits, all represented in that picture. มีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์โปรตีนผักผลไม้นะคะอยู่ในนั้นเลยในสไลด์ If you ate everything that you needed to eat, or everything that most governments recommended, ถ้าคุณกินทุกอย่างที่ร่างกายต้องการหรือว่ากินทุกอย่างที่คุณคิดว่ามันดีหรือว่าที่ทางรัฐบาลเขาสนับสนุนมาว่าต้องทำแบบนี้และกำหนดมาทางอย.เนอะ yeah, one, she said impossible, that would be next to impossible. And two, you would not still get what your body needs. ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดมาตามที่เขาแนะนำมามันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้อาหารที่เราต้องการนะคะทั้งหมด So the question is, why is that? What happened to the modern diet? สงสัยไหมคะว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงไม่ได้สิ่งที่เราต้องการเกิดอะไรขึ้นทั้งที่เราทำทุกอย่างที่เขาแนะนำแล้ว Oftentimes minerals are found in your fruits and vegetables, in your produce. ปกติแล้วก็คือพวกแร่ธาตุเนี่ยก็คือจะพบได้เราจะได้จากพวกผลไม้แล้วก็ผักนะคะ So there was a study done in the Scientific American. It's a journal, it's a publication. ก็อันนี้เป็นการศึกษานะคะที่ทำในเป็นเจอร์นัลเป็นวารสารเนาะScientific American นะคะทางวิทยาศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ And they studied the nutrient value of a carrot 50 years ago, and then the nutrient value of a carrot today. เขาศึกษาสารอาหารในแครอท15 years ago 50 ปีที่แล้วกับสารอาหารในแครอทณปัจจุบันนะคะ And they found that the nutrient value of today's carrot was 1/3 of what it was 50 years ago. เขาพบว่าสารอาหารในแครอทตอนนี้มีแค่1/3ของ50 ปีที่แล้วลดลงเยอะขนาดนั้นเลย So 50 years ago, maybe you ate 1 carrot. Today you'd have to eat 3 carrots. เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า50 ปีที่แล้วคุณกินแครอทแค่อันเดียวแต่ถ้าปัจจุบันคุณต้องกิน3ก็จะได้สารอาหารเท่าเดิมนะคะ Why is that? เกิดอะไรขึ้นคะ We farm the same plot of land year after year. เอกก็ผลิตในนี่แหละปลูกในที่เดิมตลอดทุกปีนะคะเกิดอะไรขึ้น
ดินเสื่อมใช้ปุ๋ยสารเคมี And we use man-made fertilizer on that same plot of land. ก็ใช้ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ And we also challenge our farmers to grow more produce year after year. ก็ให้พยายามให้ชาวสวนปลูกให้มากขึ้นปีทุกปีนะคะ So in the same plot of land, we want them to grow more produce, and instead of producing twice a year, now we want them to do it maybe 3 times a year. เพราะว่าเขาบอกว่าให้ชาวสวนเนี่ยแทนที่จะปลูกแค่2 ครั้งต่อปีให้ปลูกเป็น3 ครั้งต่อปีให้ปลูกให้มันได้มากขึ้นนะคะ And when we go shopping, we choose produce that looks big and beautiful. โอเคก็เวลาเราไปซื้อของก็ต้องเลือกอะไรสวยๆใหญ่ๆใช่ไหมคะแครอทใช่ไหม And so because of all of these different factors, the mineral content and value of our produce is not what it was 50 years ago. ก็พอสิ่งพวกนี้แหละที่ทำมาไปเล่นโตไปทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยทำให้สารอาหารที่อยู่ในแครอทเนี่ยไม่เหมือนกับ50 ปีที่แล้ว So you see, if you remember the picture, if you try to eat all of that, you're still not getting what you need. โอเคเพราะฉะนั้นจำได้เนอะในรูปของในสไลด์แรกเลยที่เป็นรูปอาหารมีเรื่องบาลานซ์นะคะสมดุลตอนแรกที่เป็นรูปพวกผักผลไม้เนี่ยถ้าคุณกินทั้งหมดยังไงก็ทุกอย่างเนี่ยยังไงก็ตามคุณก็ยังได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ And this is the reason why everybody should supplement. นี่ก็เป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมทุกท่านต้องรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Now, let's talk about Maximol in particular. โอเคคราวนี้เรามาดูกันที่ตัว Maximo นะคะ So in Maximol, you're getting minerals, Maximo เราก็ได้อะไรอย่างแรกคือแร่ธาตุนะคะตัวแรก and you're getting trace minerals. ก็จะเป็นแร่ธาตุที่จะเป็นต่อร่างกายนะคะ Wait, what's a trace mineral? คืออะไรอ่ะไม่ trace element mineral คืออะไร Does anyone know what a trace mineral is? สารอาหารตัวแรกเลยYes, for vegetable or the mineral that zinc, copper, small amount but we need it essential Right. เป็นสิ่งแร่ธาตุที่เราผลิตไม่ได้แต่มันจำเป็นแม้ว่าเป็นปริมาณเล็กๆก็จำเป็นที่ต้องรับเข้ามาเนี่ยนะ So there's essential minerals that everyone knows about. They're calcium, magnesium, manganese. ก็เป็นพวกแคลเซียมแมกนีเซียมแมงกานีสที่ร่างกายเราผลิตเองไม่ได้แล้วก็ถึงแม้ปริมาณเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องได้รับเข้ามา But then there's some small trace minerals that your cell needs. In fact, if you didn't have these trace minerals in your cell and you gave yourself vitamins from food, your cell couldn't use the vitamin without that trace mineral in place. ใช่ถึงแม้จะเป็นปริมาณเล็กน้อยเนี่ยแต่มันก็จะเป็นในร่างกายแม้ว่าถ้าเราไม่มีแร่ธาตุเทรซเอเลเมนต์ที่เขาบอกตัวนี้เนี่ยนะแต่ว่าเราได้รับวิตามินทางผักผลไม้วิตามินครบทุกอย่างเลยก็ไปในเซลล์ของเราพวกนั้นก็จะไม่ทำงานร่างกายเราใช้สิ่งพวกนี้ไม่ได้ถ้าเราไม่มีตัวเทรซเอเลเมนต์แร่ธาตุพวกนี้นะคะ So, I have to. อันนี้คำถามหลายคำถามมีคำถามมา they ask about this Yes, I made this presentation, but it's for other formulas, not the Thailand formula. The Thailand formula does not contain ฟูมิก folic แอซิด acid. รู้สึกมีคำถามมาเยอะ But it contains minerals, essential minerals, and trace minerals. มีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะแต่ของชนิดมีครบทุกอย่างนะคะ And this, we say, it comes from one of the most mineral-rich places on the earth. โอเคก็แล้วมาจากแร่ธาตุเหล่านั้นมาจากที่มีแร่ธาตุรวมสมบูรณ์ที่สุดในโลกที่หนึ่งนะคะ In Utah, where we live, that whole area, millions of years ago, used to be covered by ocean, by sea. ที่ยูทาห์นะคะก็คือตรงนั้นเนี่ยนานมาแล้วเนี่ยสมัยก่อนเป็นพันปีมาก่อนเนี่ยมันปกคลุมไปด้วยทะเลสาบนะคะ And what happened is the plant life, the organic plant life and animal life that lived in the ocean died and settled on the bottom. ก็คือมีสมัยก่อนก็มีเป็นน้ำปกคลุมหมดเลยแล้วก็มีพวกพืชพวกสัตว์ที่อยู่เนี่ยพอตายก็ปกคลุมก็เหมือนแบบเป็นซากค่ะจะทำให้ขึ้นมานะคะ And additionally, in combination with the water receding or evaporating, what is in ocean water? Salt. ก็
เหมือนว่าน้ำทะเลเนาะมันก็ระเหยไปทุกวันก็ถามว่าในน้ำทะเลมีอะไรเอ่ยเกลือเนี่ย So there's huge deposits in the Utah area that have this salt that is infused with this these trace minerals and minerals, this decayed, broken down plant life and animal life. ก็เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ตรงทะเลมันก็ตื้นขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็มีการตกตะกอนของเกลือด้วยแล้วก็มีการสะสมทั้งเกลือทั้งเรื่องของซากสัตว์ซากต้นไม้ที่ตายแล้วแล้วก็พวกแร่ธาตุต่างๆนะคะ And so we take this. Let me make a clarification. We're only allowed to go till noon. It's like noon. Can I keep going? ต่อสามารถต่อได้ใช่ไหมคะ Yes. After this we have to go to that maybe like 12 now. I do. You have the press conference. Oh, press conference. You can go ahead. You can go ahead and stay until I think 12:30. Okay. เที่ยงครึ่งไหวไหมไหวได้เราขอเที่ยงครึ่งว่าเดี๋ยวเขาต้องไปแถลงข่าวต่อนะคะ12:30. So this is a differentiation for our product at this company. นี่คือสิ่งที่ต่างนะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรากับผลิตภัณฑ์ที่ Some companies may also say, oh, we have salt that contains minerals and trace minerals in our product. บริษัทอื่นๆนะคะอาจจะพูดว่าเฮ้ยเนี่ยในผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีทั้งเกลือทั้งแร่ธาตุต่างๆเนี่ยมีอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเขาเลย And they may even come from the same area, the Great Salt Lake area. ก็อาจจะมาจากบริเวณเดียวกันเลยที่ซอลเลคที่นู่นเลยนะคะ There's some companies that will take the salt from the Dead Sea. บางบริษัทก็จะเอาเกลือมาจากแร่ธาตุมาจากเดดซี Or there's some that will take it from the Himalayan region. ฮิมาลายาบางคนก็จะไปเอามาจากฮิมาลายานะคะ But our salt, all of those salt sources are exposed to pollution. แต่ถ้าคิดดีๆแล้วสิ่งเกลือแร่ธาตุเหล่านั้นเนี่ยที่เขากล่าวทั้งหมดของบริษัทอื่นเนี่ยมันโดนเขาเรียกว่าอะไรมลภาวะต่างๆสิ่งไม่ดีเข้ามาเจือปนนะคะ And so our salt we mine from underneath the ground. แต่สำหรับแร่ธาตุของเราที่มีอยู่ในแมคซิโมเนี่ยเราขุดลงไปเอามาจากด้านใต้ใต้พื้นดินนะคะเหมืองแร่ And there's actually 4 different classifications of the salt and the quality of the salt. ก็ปกติแล้วก็จะมี4คลาสมีเกลือแร่ธาตุเนี่ยมีอยู่4ชั้น4ลำดับขั้นนะคะ As well as the trace mineral content of the salt. ก็เหมือนกันก็แร่ธาตุที่จำเป็นก็แต่ละอันก็มีไม่เท่ากันเหมือนกันนะคะ And we take the highest classification of that salt for minerals and trace minerals. เราเลือกขั้นสูงสุดประสิทธิภาพดีสุดเข้มข้นสุดมาใช้ในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ I can't chew gum and walk at the same time, so hold on. So that's the key ingredient in the Maximol solution that provides you with your essential minerals and your trace minerals. นั่นก็เป็นส่วนประกอบหลักเลยใน Maximol Solution ของเรานะคะที่จะให้ทั้งเกลือแร่แล้วก็แร่ธาตุที่จะเป็นต่อร่างกายนะคะ We also have a number of different fruits that provide a high antioxidant value. นอกจากนี้ยังมีผลไม้หลายๆอย่างนะคะที่ให้สารต้านอนุมูลอิสระกับเรานะคะในผลิตภัณฑ์ Maximol Are you here to tell me I'm going over? It should be talking. Q&A Yeah, already. Okay. This could be Q&A. Okay. All right. So hopefully you understand, though, that everyone should be taking the Maximol product. แล้วก็เลยก็ทุกคนก็ควรจะทานนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราแนะนำให้สำหรับทุกท่าน It's essential for establishing overall balance in the body. เพื่อที่จะให้ร่างกายเราสมดุลเป็นพื้นฐานของทุกๆสิ่งทุกอย่างในร่างกายเลย You can give them information about folic Folic acid acid. Folic acid
CLA Maximol they stuck there. Realize that. why not here in Maximol The government won't allow it. อยากถาม ไม่ผ่านออย ไม่ผ่านออยของเราอะครับ ออยเราไม่ให้ใช้พวกฟิกแอซิดค่ะ มันคืออะไรคะมัน วันดี What is that? What is that? Oh, so fulvic acid is actually, so I'll tell you the benefits of fulvic acid. It's actually nature's way of making nutrients more bioavailable or usable by your body. ปรับให้มันเป็นเขาเรียกอะไรนะแบบสูตรเดียวชีววิทยาเหมือนกับร่างกายของเราสามารถเอาไปใช้ได้ง่ายขึ้น บอกให้ดูดซึมได้ง่ายขึ้น ถูกต้อง แล้วมันลดประสิทธิภาพการดูดซึมไหมคะมันเป็น decrease the absorption of the mineral No, what we've done is we've also, some of the essential minerals that we've used, let's see, the easiest way to explain is they're kind of put into a box to be protected until your body then takes them and can absorb them. That's what in Thailand formula. Yes. โอเคเขาเดี๋ยวผมแปลให้แล้วกันนะครับอันนี้ขออนุญาตนะครับผมขอบคุณครับคุณขอเสียงปรบมือให้คุณแป้งหน่อยแล้วกันนะครับที่เลยผมตอบให้นะครับก็คือเขาบอกว่าในสูตรของต่างประเทศเนี่ยเขามีฟลูออริดที่เป็นเหมือนเป็นตัวทรานสเฟอร์เข้าสู่ร่างกายใช่ไหมแต่เขาบอกว่าพอออยไทยไม่ผ่านปุ๊บเขาก็เลยเปลี่ยนสูตรแต่บอกว่าใช้ได้ดีเหมือนเดิมโดยการที่ใส่ไว้ในกล่องเป็นเหมือนเขาบอกว่าออกแบบมาโดยเฉพาะเหมือนที่เป็นกล่องอย่างหนึ่งที่แบบว่าเก็บสะสมสารอาหารและธาตุแล้วพอเข้าเมืองไทยปุ๊บกล่องมันก็จะเปิดออกให้ดูดซึมเข้าไป How good you are, so just say that. How do we call this kind of technology then? How do we call? Is it Um, a new technology or any kind of? No, what did you say? It's more like chelate. It's more like chelate นะครับคล้ายๆ chelate คล้ายๆ chelate แบบที่แบบว่าสมัยก่อนก็จะมีแบบว่าที่บอกว่าค่อยๆแตกตัวจำได้ไหมแบบว่าเก็บสะสมปุ๊บแล้วค่อยๆปล่อยสะสมมาคล้ายๆกันนะครับ The other thing about fulvic acid is actually what it is. There's different sources, but what fulvic acid is again, millions of years ago, you had lots of organic plant life. เขาบอกว่าประมาณว่าหลายๆพันฟูริกแอซิดเนี่ยมันบอกว่าตอนก่อนเนี่ยเป็นพันปีเนี่ยมันมีแบบสารที่เป็นอินทรีย์สารนะฮะ And so then what happens as it decays is millions of little microorganisms go and they break down that plant life, that plant organic material. โอเคนะครับแล้วก็บอกว่าแล้วก็มีแบคทีเรียนะครับมาช่วยย่อยไอ้พืชพันธุ์ธัญญาหารที่เป็นสารอินทรีย์ทั้งหลายเนี่ยย่อยไปจนกลายเป็นแบบว่าหน่วยเล็กๆที่สามารถเอาไปใช้ And the byproduct of those microorganisms is usually antiviral and like antibiotic byproducts. โอเคเขาบอกว่าเนื่องจากเขาเรียกมันเป็นปฏิกิริยาที่มันทำระหว่างกันตอนระหว่างที่มันย่อยสลายไปใช่ไหมมันเลยกลายเป็นว่ามันเลยช่วยผลิตอีกตัวหนึ่งออกมาคือเป็น prebiotic ใช่ไหม antibiotic Antiviral. viral คืออะไร virus โอเคอยากเข้าไวรัสนะครับไม่ใช่แบคทีเรียแต่เป็นไวรัสนะฮะอยากต้านไวรัส And so then what happens is time passes and that material gets compressed and usually gets covered up, right? And so then you find most of your limestone is actually ancient humic. Humic is your fulvic. โอเคเข้าใจแล้วครับเขาบอกว่าพอเวลามันย่อยเมื่อหลายล้านปีพันปีที่แล้วใช่ไหมมันก็ถูกทับถมจนกลายเป็นก้อนตะกอนของแร่ธาตุใช่ไหมในแร่ธาตุนี้ก็เลยกลายมีฟูริดก็คือไอตัวนี่แหละที่บอกว่าเป็นยาต้านไวรัสสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับที่เป็นบายโปรดักต์หมายถึงว่าเป็นปฏิกิริยาที่เกิดส่งผลสุดท้ายออกมาให้นะครับแล้วเกสสะสมเขาก็เลยเอามันอยู่ในแร่ธาตุอยู่แล้วจริงๆมันก็เหมือนมีอยู่ในแมกนีเซียมSo those same properties associated with what those microorganisms produced are preserved in the limestone that's taken and ground up and that becomes your fulvic acid. โอเคนะครับเขาก็บอกว่าก็เหมือนแบบว่าเอาไอ้ที่มันเก็บสะสมอยู่เนี่ย
มันเหมือนทุบละเอียดแตกสลายใช่ไหมเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาใช้ในร่างกายมันกลายเป็นฟูริกแอซิดตัวเดียวกันที่ร่างกายต้องใช้อยู่แล้วด้วยจริงๆถ้าจะถามผมอะมันอยู่แล้วในแร่ธาตุเพราะฉะนั้นจริงๆมันต้องอยู่แต่เราแค่ไม่เคลมเคลมไปก็อย่าไปเปิดนานาชาตินะครับพี่ แม็กซิโมกับโน Why the Maximo and Noni have the sediment at the bottoms of The sediment. the particle sediment. So sometimes all of the good things that we want to put in a solution can't remain suspended in the solution. อยากถามว่าคนที่ เดี๋ยว เป็น ขอตอบแป๊บนึงนะครับพี่อันนี้สรุปก็คือบอกว่าบางทีเวลาเราใส่ไว้ในน้ำอะฮะบางทีมันพอเวลาตั้งไว้เฉยๆที่แรกคนมันเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วพอตั้งไว้เฉยบางทีมันมีตกตะกอนบ้างนะเป็นปกติของสารธรรมชาติ So you want to be able to get those, so that's why we say you shake the bottle before you pour it out and drink it. โอเคนะครับเขาบอกว่าก็เลยบอกว่าให้เขย่าก่อนดื่มเขาบอกขนาดน้ำชาบางทีตั้งไว้ยังมีผงชาตกเลยใช่ไหมตะกอนตกมาเขาเลยบอกว่าให้เขย่าก่อนดื่ม so another thing the cinnamon can eatable Yes. กินได้นะครับผมครับอร่อยด้วย It's not pleasant. That's why, and in order to get your recommended dosage every day, you need to shake it up. โอเคเขาบอกว่าเพื่อที่จะให้ได้ค่าได้ครบตามที่เขียนไว้ข้างขวดอ่ะควรเขย่าด้วยนะควรเขย่าด้วยนะครับ อยากถามว่า ครับ น้องเนี่ยเป็นแผลที่แขนนะคะ เป็นอย่างชนิดรุนแรง แผลยังไงครับพี่ บอกสิคะคุณแม่เป็นภูมิแพ้ค่ะ แล้วทีนี้กินเสร็จแล้วก็คันเป็นผื่นขึ้นแล้วก็เกาพอเกาเสร็จก็เลือดไหลก็เลยเวิร์กแต่พอทานตัวนี้เข้าไปแล้วทำไมถึงหาย Okay. อายุเท่าไหร่ครับ ตอนนี้8 ขวบ Her daughter, 8 years old, has some itch and an allergy, and they kind of scratch it, it become a wound, and then she didn't take anything else except Maximol. They just wonder when they take it, why their wound is can heal. What the science behind it, why it's getting better, the wounds or the scratch, the itch is gone and getting better. By just taking Maximum. Oh, that's a great story. There's a number of different things. So as I said, the body is very complex. เขาบอกว่าอย่างที่บอกไว้นะครับบอกว่ามันหลายอย่างประกอบกันนะแต่อย่างแรกเลยคือร่างกายเราเป็นกลไกที่ซับซ้อนมาก And so there could be a number of reasons why you first of all get a skin itch or skin irritation. นะครับมันก็เลยเป็นอันแรกต้องไปดูก่อนว่าอุ๊ยอะไรที่ทำให้เกิดตัวทำแพ้ภูมิแพ้หรือทำให้เกิดการคันแพ้ได้ The antioxidants would first of all probably be most beneficial to that situation. เขาบอกว่าแต่จริงๆแล้วถ้าครั้งนี้แท้ที่เขาอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือพวกแอนตี้ออกซิแดนต์หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระสารต้านแปลว่าป้องกันใช่ไหมครับหรือว่าทำให้มันเกิดขึ้นอนุมูลอนุแปลว่าเล็กมูลแปลว่าขี้เล็กๆที่มันลอยอยู่ในร่างกายอันนึงก็ไปต้านมันไปซะใช่ไหมครับต้านสิ่งไม่ดีออกไป In addition, the minerals. I just antioxidant so I antioxidant okay. ใครจะเพิ่งดูนะ He's a comedian on the weekends. คนเป็นเต้าเดี๋ยวก่อนนะหนูยังไม่ได้อ่านวิดีโอ โอเค คนเป็นเต้าอะไรนะนมเป็นมะเร็งอ่ะ โอ้ อะไรนะเต้านมเนี่ยคนเป็นมะเร็งเต้านมทำไมกินแล้วเนี่ยดีขึ้นคือหมอสั่งให้ตายแต่ไม่ตายอะค่ะ Oh, okay. There's questions. Some tumors, some cancer allow the cyst, like breast cancer. That's what แต่ they ของ call. ยังไม่ได้บอกกันทีแรกเป็นเน่าเฟ้อฟ้าหมอบอกให้มาตายแบบนี้นะแล้วตอนนี้พอกินเข้าไปกินเป็นแก้วเลยนะคะ4 มื้อพอกินไปแล้วมันก็แห้งแล้วเขาก็ไม่ตายค่ะ They go to the hospital and it's already like the wound is kind of like getting bad for the bad cancer already, right? And the doctor say like, okay, you should go and pick your centimetry, this one you want to stay, and then at the end they take like 3 teaspoons a day for the maximal, and now she still survive and able to live
how it can affect that Top that question เขาถามยากกว่าเดิมอีก Again, that's a great story. บอกต่อเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากครับ And legally, I can't say anything about it. แล้วก็ตามกฎหมายเพราะอัดกันเยอะมากนะฮะพูดไม่ได้ครับตามกฎหมาย Can I say something about the previous question on the skin irritation, the skin? เขาบอกว่าเพื่อนขอย้อนไปอันเก่ายังพอพูดได้ แต่เอาไปเปรียบเทียบกับอันนี้แล้วกันนะโอเค Let me talk briefly about probiotics. เขาบอกว่าเขาอยากจะพูดถึงพวกโปรไบโอติกก็คือตัวสารอาหารของจุลินทรีย์นะฮะ So, They have in Maximol inulin inulin is a prebiotic. okay this is for probiotic The gut, right? Your microbiome is what it's called. Your small intestines contain over 100 trillion beneficial I'm sorry, not beneficial, just bacteria. นะครับ Trillion. เขาบอกว่าในลำไส้ของเรานะครับจะมีตัวแบคทีเรียที่เรียกว่าโปรไบโอติกเนี่ยอยู่เยอะมากเป็นแบบว่าล้านแสนล้านตัวเลยที่อยู่ในร่างกายเราครับ And so your gut health is so important to your overall health. นะครับเขาบอกว่าถ้าเขาเรียกระบบย่อยระบบขับถ่ายของคุณดีจะส่งผลให้ระบบร่างกายของคุณดีทุกระบบเลยครับ And can actually be a big impact in your skin health and what's happening on your skin. Your skin is almost a representation of what's going on inside your body. เขาบอกว่าแล้วเกิดระบบลำไส้ระบบกระเพาะร่างกายของคุณเนี่ยดีใช่ไหมครับขับถ่ายของคุณดีเนี่ยมันจะส่งผลโดยตรงที่เป็นจุดสะท้อนที่ดีสุดคือผิวหนังครับที่เป็นสิวเป็นนู่นเป็นอะไรเนี่ยมันเกิดจากข้างในไม่ดีครับเป็นผลสะท้อนออกมาที่ชัดเจนที่สุด Did I talk yesterday about probiotics at the event? I don't remember. เขาบอกว่าเมื่อวานเขาพูดถึงโปรไบโอติกนะตัวแบคทีเรียพูดนิด It's, probiotics are 70% directly related to immune health. โอ้แล้วเขาบอกว่าตัวแบคทีเรียที่อยู่ในกระเพาะที่อยู่ในลำไส้นะครับเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิต้านทานในร่างกายเลยเกือบ100%ลิงก์กันโดยตรงเลยถ้าเกิดระบบลำไส้ดีปุ๊บร่างกายก็จะมีภูมิต้านทานที่ดีเพราะแบคทีเรียดีอยู่เยอะ Your immune health is your body's system or ability to fight off sickness, illness, disease. อันนี้เขาอธิบายแบบกว้างมากเลยนะก็คือบอกว่าย้อนกลับไปนะครับบอกถ้าระบบร่างกายระบบลำไส้ดีระบบภูมิต้านดีระบบภูมิต้านทานดีแปลว่าคุณก็จะไม่เจ็บป่วยนั่นเองครับ So your ability for the body to take and absorb nutrients is also directly related to the beneficial bacteria you have in your gut. แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าร่างกายจะดูดซึมสารอาหารที่เรากินเข้าไปได้ดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับแบคทีเรียที่มันมีประโยชน์อยู่ในลำไส้หรือระบบย่อยของเราระบบขับถ่ายของเราด้วยนะครับ So oftentimes we think about things that you put in your body and whether or not the body can absorb it, but it's also directly related to those beneficial bacteria. บางทีคุณแค่คิดบอกว่าคุณกำลังจะเอาของดีใส่เข้าร่างกายแล้วคิดจะดูดซึมได้หรือดูดซึมไม่ได้แต่จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณต้องคิดถึงแบคทีเรียที่ดีๆอยู่ในกระเพาะด้วยถ้ามันไม่มีก็ดูดซึมได้ไม่ดีครับ See, there was a question about a skin irritation, and then there was a question about fulvic acid, but the probiotics make it all interrelated. เขาบอกว่ามีคำถามอยู่เรื่องว่าเกิดการแพ้ที่ผิวหนังหรือว่าการต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมครับหรือฟูริกแอซิดนะครับที่ไปนำส่งแต่บอกว่าจริงๆแล้วตัวที่มันเป็นตัวเชื่อมทุกอย่างให้มันดีที่สุดก็คือตัวแบคทีเรียที่มีประโยชน์ที่อยู่ในลำไส้ของเรานั่นเองครับสำคัญที่สุด Probiotics are also directly related to stress, anxiety, and mental health. โอ้ช่วยหมดเลยนะมีส่วนประกอบสำคัญนะเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดนะฮะเขาเรียกแล้วอารมณ์นะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรปฏิกิริยาความสัมพันธ์ในร่างกายนะครับ ส่วนเกินด้วยไหมฮะส่วนเกินของไขมันนะคะ It's helping with all the excess fat เพราะทานเองอะค่ะไอ้ตรงที่มันกระปุกกระปังมันหายหมดเลยค่ะ So how your body is going to take and use the things you give it, the probiotics are related to what your body can do with it. If you have negative
bad bacteria that only like sugar, for example, it's only going to be looking for and wanting sugar and not absorbing those other nutrients. โอเคเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณมีแบคทีเรียดีหมดมันก็จะดูดซึมสารอาหารดีๆเข้าสู่ร่างกายใช่ไหมฮะแต่ถ้าคุณมีแบคทีเรียตัวไม่ดีมันก็จะไปดูดเช่นชอบน้ำตาลมันก็จะดูดแต่น้ำตาลไม่ดูดตัวอื่นก็กลายเป็นอ้วนกลายเป็นโรคอื่นๆไปนะครับผมครับ Do we have we do we have So, the idea again, the beneficial bacteria, we're talking about just the gut, but there's beneficial bacteria head to toe. เขาบอกว่าเมื่อกี้เราพูดว่าที่อยู่ในลำไส้แต่จริงๆแล้วไม่จริงหรอกนะเพราะรอบร่างกายเราตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยเรามีแบคทีเรียอยู่ในร่างกายเราด้วยนะ And that's why we put, very cutting edge, we put beneficial bacteria in the defense product of whatever I eat. เราก็เลยใช้นวัตกรรมใหม่ที่ล้ำหน้าที่สุด ใส่เข้าไปอยู่ใน defense นั่นก็คือเอาแบคทีเรียกับอาหารแบคทีเรียไปใส่ใน defense แล้วคุณทานเข้าไปแบคทีเรียก็จะกลายเป็นแบคทีเรียดีๆที่อยู่บนผิวที่ผิวเขาได้ exciting นะ She has a question. yes ถึงแม้ว่าเราจะเช็คเวลแล้วอะค่ะใน Maximol อะลูกค้าเขาบอกว่าก็ยังเห็นเป็นตะกอนเป็นปึกเลยซึ่งแปลว่าเราไม่ได้สารอาหารที่ดีนะวันที่เราไม่ได้กินไอ้ตะกอนนี่เหรอคะ โอเค แล้วคำถามต่อเลยนะ ครั คะ บ และอย่างนี้เนี่ยคือนโยบายบริษัทจะช่วยผู้บริโภคยังไงให้กินง่ายขึ้นจะมีเป็นผงไหมอัดแคปซูลไหมหรือว่าจะยังคงเป็นน้ำแบบนี้ The question is, what happened if they really shaking well, but the cinnamon still really crouching on each other and they cannot take it? So does that mean that they cannot got the benefit of that? So what we have included in our product, so now we'll talk a little bit about how we formulate, right? เราเลยบอกว่าท่านต้องไปพูดถึงตอนการตั้งสูตรเลยครับผมครับนะฮะจะได้ดูว่าจะได้ผลประโยชน์ครบไหมนะฮะน่าจะอีกประมาณชั่วโมงครึ่ง เอาแบบเก่าดีกว่าอร่อย And the next question follow on that one. Are we going to develop the new one as the powders or any capsule? Come with the Maximol Solution. Oh, good question. Wait, where'd she go? Oh, there she is. That's a good question. ก็บอกเป็นคำถามที่ดีจริงๆผมตอบไปก่อนเลยนะมีอยู่แล้วแต่ยังไม่เอาเข้า So when we formulate a product, we're going to put in so many nutrients and valuable minerals. เขาบอกว่าเวลาตอนเขาทำสูตรนะครับเขาเอาสารอาหารที่มีประโยชน์และเหมาะสมกับร่างกายที่สุดใส่เข้าไปอยู่ในนี้รวมถึงแร่ธาตุด้วย On the label, we might list these are all of your beneficial nutrients. ในเลเวลเราจะใส่ไปแค่1 2 3 4 5ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายคุณใช่ไหม And we might say you're going to get 10 milligrams of this, 100 milligrams of that, etc. เขาบอกว่าจะเขียนบอกว่าได้10 มิลลิกรัมนะฮะ100 มิลลิกรัมอันนี้ต่างๆนานาครับผมครับ When we formulate, we're also wanting to make sure that if this has, in Thailand, you guys have a 2-year shelf life or an 18-month shelf life? 18 months. So we're going to formulate so that it will meet the 18-month shelf life. จริงๆเราได้3 ปีนะฮะสินค้าเนี่ยขวดอยู่ได้3 ปีที่เขาบอกนะฮะแต่ว่าออยประเทศไทยให้แค่ปีเดียวนะฮะจริงๆแต่ว่าหมดอายุแล้วจริงๆก็ยัง กินได้ ไม่ได้พูดนะ And so what we do is we'll make a product based on our scientific understanding of how long each one of these ingredients will last. จริงๆแล้วเขาบอกว่าวันหมดอายุที่เขียนไว้อะไม่ได้แปลว่าสินค้ามันจะเสียเน่าหรืออะไรนะครับแต่ว่าแค่บอกว่าปริมาณสารอาหารจะได้ครบตามนี้จริงๆถ้ากินในขวดนี้ครับผม And then we'll make a product in our laboratory, and then we'll put it into different temperature chambers. นะแล้วเขาก็จะทดลองโดยการที่เอาผลิตภัณฑ์เนี่ยไปใส่ไว้ในห้องที่อุณหภูมิแตกต่างกันจำได้ไหมอุณหภูมิแตกต่างจาก different chamber We'll have one that's room temperature, one that's 30 degrees C, 42 degrees C, with a high humidity
50 degrees วูดี้ C. บอกเข้าไปที่ห้อง40จำได้ใช่ไหมฮะโทษทาง42ครับไม่ใช่40นะฮะแล้วก็มีห้อง30ห้อง40แล้วก็ห้อง50อุณหภูมินะฮะใส่สูตรไปก็เละเลย And then we'll test the product at when we first put it up, 0 months, so that's when we first put it in the chamber. 1, 2, 3, 6, and then 1 year, 2 year. โอเคนะครับเขาจะทดลองนะครับจะเอามาทดลองโดยการที่เป็นผลิตภัณฑ์นะครับตั้งแต่ผลิตเลยแล้วก็1เดือนที่อยู่ข้างนอก2เดือน3เดือน6เดือน1ปี2ปีแล้วก็3ปีครับ And we watch to make sure that if I said there was 100 milligrams of calcium, that at 6 months in 50 degrees C, I still have 100 milligrams of calcium. เขาจะมีการทดสอบนะฮะเอามาเทสว่าที่บอกข้างขวดว่ามีแคลเซียมอยู่100มิลลิกรัมเนี่ยอีก6เดือนที่อุณหภูมิ50เนี่ยยังมีครบตามนั้นจริงไหม But to your original question, the way we formulate, we know that some of these ingredients will decrease in high temperature over time. นะฮะโดยตอนที่เขาคำนวณสูตรทำสูตรเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าอุณหภูมิสูงเดี๋ยวคุณภาพมันจะต่ำลงมานิดนึงใช่ไหม Especially some of your vitamins. โดยเฉพาะพวกวิตามินใช่ไหมฮะ B vitamins in particular are not very shelf stable. เขาบอกว่าตัวโดยเฉพาะวิตามิน B นะฮะเป็นตัวที่แบบว่าอะไรนะไม่ค่อยจะมีความเสถียรในช่วงของระยะเวลาของเขา So this is where when we formulate, we'll put in more than what it says on the label. นะฮะเพราะฉะนั้นทำยังไงครับที่บอกว่าอยู่ในเลเวลมีเท่านี้ใช่ไหมฮะเราใส่ให้เพิ่มขึ้นครับ Sometimes that's a problem because then you have these particles all over the solution, but they won't stay suspended. นะฮะก็เลยทำว่าบางทีมันมีสารประกอบที่มันลักร่องรอยอยู่ในน้ำเห็นไหมฮะแต่ว่าบางทีเวลาตั้งไว้เฉยมันไม่ได้ลอยอย่างเดียวไงมันก็จะเริ่มตกตะกอน So even though you shake it really well, right, you'll still have some at the bottom. นะฮะเหมือนที่คุณแบบว่าถึงแม้คุณจะเขย่าให้มันแรงเต็มที่ยังไงก็ตามนะฮะแต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถอยู่ออกมาได้นะครับ And so when you shake it up well and you pour out your amount, you'll still get what that serving says on the label. อ๋อสรุปง่ายๆก็คือบอกว่าถึงแม้เขย่าไม่ดีก็ตามแต่ก็ยังได้ครบเพราะเขาใส่ไว้ให้เกินแล้วแต่ว่าไม่เกินโดสต่อวันที่ต้องการครับคิดมาให้หมดแล้วนะโอเค So a long answer to your question, but that's เขาบอกว่าขอโทษทีตอบยาวแต่ตอบครบนะฮะขอเป็น last question แล้วกันครับเชิญครับผมครับ2 คำถามแล้วกันครับพี่ป๊อปกับพี่นานครับเชิญครับพี่ป๊อปก่อนครับ จะถามเรื่องของการคงสภาพของสารอาหารนะครับเมื่อกี้เราเริ่มต้นว่าได้ของวัตถุดิบที่ดีใช่ไหมครับแล้วก็ได้เรื่องของเทคโนโลยีการดูดซึม ครับ อันนี้เทคโนโลยีอันสุดท้ายก็คือการคงสภาพของสารอาหารตั้งแต่เริ่มต้นว่ามันใช้เทคโนโลยีอะไร Okay. I think you can ask about preservative, right? Yeah. Okay. So we have a good source of the material, really sourcing really good, the technology to make it a matte flash, like kill the bacteria and everything. And how what technology that we use to keep it last for long or for the shelf life? Okay, so another good question. So we also include, as Woody said, we also use in our processing the Max Flash technology. Is everyone familiar with that? ใครรู้จัก Max Flash ไหมครับผมครับเทคโนโลยีเราใช้เทคโนโลยี Max Flash ด้วยนะครับก็คือให้ความร้อนและให้ความเย็นเลยฆ่าแบคทีเรียนะฮะ Yeah. Okay. We also include a very small amount of preservative because we don't want the thing about this product is there's a lot of good stuff in there, and bad bacteria like that just as much as we like it. นะครับผมครับเขาก็เลยบอกว่าในผลิตภัณฑ์ Maximol เนี่ยเราใส่ของดีไว้เยอะมากนะผลไม้สารต้านอนุมูลอิสระใส่ไว้หลายล้านตัวใส่เยอะมากนะครับเขาบอกว่าแบคทีเรียมันก็ชอบของดีเหมือนกันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องมีอะไรมาป้องกันแบคทีเรียนิดนึง So we actually also use a small amount of a preservative
and that preservative is such a small amount. It's enough to keep the bad bacteria down, but it's such a small amount. It's what you'd find in a couple of cranberries. โอเคนะครับเขาบอกว่าเขาเลยจำเป็นจะต้องมีการใส่สารป้องกันแบคทีเรียไว้นะฮะถ้าเกิดเป็นภาษาไทยทั่วไปเรียกสารกันบูดนะฮะแต่ไม่ใช่ใส่สารกันบูดที่ไม่ถูกต้องไม่ใช่สารกันบูดที่มีพิษเพราะสารกันบูดที่ใส่ปริมาณน้อยขนาดไหนน้อยกว่าที่คุณกินน้ำแคนเบอรี่ทั่วไปตามธรรมชาติเลยครับน้อยขนาดนั้นนะครับ So it's again it's such a small amount, and it's what's found naturally in your fruit. เขาบอกว่าใช้สารธรรมชาติที่ค้นพบอยู่ในผลไม้อย่างเช่นแคนเบอรี่และใช้ปริมาณที่น้อยมากๆน้อยกว่าปริมาณ1 กำมือที่กินแคนเบอรี่เข้าไปอีก Because we want to make sure at the end of 18 months your product is safe to drink. เพราะว่าเขายังต้องการันตีให้ได้หรือว่าต้องมีการยืนยันให้ได้ว่ามันจะอยู่ถึง18 เดือนและเดือนที่18เวลากินเข้าไปมันยังสมบูรณ์แบบ 100% เหมือนออกมาจากบริษัทเลยโอเคปรบมือได้ After open, should we put in the refrigerator? Yeah, after you open it, you need to put it in the refrigerator. If you don't, there was one other question about powder. Powder. Oh yeah. เดี๋ยวตอบคำถามเรื่องมีผงด้วยไหมฮะ So I can't promise anything to your market, but we have actually created it in a powder stick pack that you'd add to a bottle of water, shake up and drink. นะฮะผมเป็นคนส่งไปขอเขาเองแหละนะฮะเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้กำลังขออยู่ในการันตีไม่ได้ว่ามาเมื่อไหร่นะคือแบบผงครับใส่ซองใส่ขวดเขย่าดื่มที่ไหนก็ได้นะครับ That's where I get to have fun and I get to play and create things. นั่นก็บอกนั่นแหละเขาชอบมากเลยเพราะว่าเขาจะได้มีความสนุกสนานในการทำนะต้องถอพี่นานนะครับโทษทีนะครับเดี๋ยวผมถามให้ถ้าเวลาออกครับThey have many delivery system right into your system, a tablet, pill form, juice form, and also the gel form. The gel form is claimed to be the fast absorption. So how about we compare our juice with those gel delivery platform, the absorption rate? So first of all, if we go back to our probiotic discussion, you could understand that it doesn't matter what form it's in if you have a lot of bad bacteria. เขาบอกขอกลับไปคำตอบแรกที่บอกจำได้ไหมว่าแบคทีเรียที่ดีในกระเพาะมีส่วนสำคัญมากกว่าระบบการดูดซึมเพราะว่าถ้าเกิดกินของดีระบบดูดซึมเร็วมากแต่มีแต่แบคทีเรียหรือแบคทีเรียที่ไม่ดีเอาไปใช้ไม่ได้เลยนะครับ So if you have it in a how much time do I have? This could be a long answer. 5-10 minutes. Okay. So if you have a tablet, you first of all your body or your stomach has to break down the tablet. เขาบอกยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเป็นแบบเม็ดนะฮะที่อัดไว้แน่นๆเนี่ยร่างกายก็ต้องไปย่อยมันก่อนใช่ไหมย่อยเม็ดก่อน And a tablet, because of how it's compressed and the ingredients that are used to make a tablet can take anywhere from 30 minutes to 60 minutes before it dissolves. นะฮะก็เลยกลายเป็นว่าร่างกายต้องใช้เวลาประมาณ30 ถึง 60 นาทีในการที่กว่าจะย่อยออกมาให้เป็นดูดซึมได้เนี่ยครับ A capsule can break down in 5 minutes. ถ้าเกิดเป็นแคปซูลนะฮะจะประมาณ5 นาที You know what I mean? The soft gel capsule, right? A gel takes, a minute to 30 seconds. นะครับเขาบอกว่าแต่ไอซอฟต์เจลที่เราใช้อ่ะนะฮะที่อยู่ในพวกโอเมก้า3หรือเจลเองเนี่ยพอกินไปปุ๊บใช้เวลาแค่1 นาทีถึง 30 วินาทีเองดูดซึมได้แล้วย่อยได้แล้ว A liquid doesn't need to break down at all. เขาบอกถ้าเป็นน้ำเป็นแบบน้ำล่ะต้องไปย่อยไหมแต่ว่าดูดซึมได้เลยไหมได้เลยครับ So your difference in relation to a capsule, a gel, or a liquid is like
minimal. It's not important. เขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแบบเม็ดแบบเจลแบบฟอร์มหรือแบบน้ำนะฮะจริงๆแล้วเรื่องการย่อยเนี่ยมันไม่ได้มีส่วนมากแต่จริงๆถ้าถามกันก็คือมันก็ของเราก็ดูดซึมได้เลยครับ What's important is the molecular size of the ingredients, what happens to them in the stomach, if they're going to be destroyed or not in the stomach, and if they make it to the small intestines, and then the probiotic makeup of your gut. โอเคนะครับบอกว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆไม่ใช่สำคัญว่ามันจะเข้าไปแล้วมันย่อยเร็วหรือยังไงจริงๆคือต้องดูว่าโมเลกุลมันรอดไหมจากการย่อยในกระเพาะไม่ใช่ว่าย่อยในกระเพาะปุ๊บหายไปเลยแล้วพอรอดเสร็จปุ๊บต้องไปดูว่าพอไปถึงที่ลำไส้เล็กปุ๊บมันอยู่ในโมเลกุลที่เล็กพอที่ลำไส้หรือแบคทีเรียเอาไปใช้ได้ไหมแต่ของเราคิดมาให้หมดแล้วนะแผนหมดแล้วผ่านกระเพาะเราไปถึงดูดซึมได้ในลำไส้เล็กเลย frustration actually they have like what happens if we open it and we not put it in the freezer how long does it last It depends on the conditions that, like, you know, if you opened it and you left it in the window or the front dash of your car, what you're encouraging is lots of bad bacteria growth. เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเปิดเอาไว้เราไม่ได้ปิดฝานะเปิดเสร็จปุ๊บก็ไปตั้งไว้หน้าต่างหรือว่าหน้ารถนะฮะอันนี้คุณก็กำลังต้อนรับแบคทีเรียที่มันกำลังจะเข้าไปอยู่ในขวดเลยมันก็อาจจะเสียได้เร็วขึ้นนะครับSo it really depends on, like, after you opened it, where was it left or how did you store it? เขาบอกว่าอยู่ที่ว่าตอนเปิดแล้วไปตั้งตรงไหนจุดไหนบริเวณไหนมากกว่า For your own safety, you should put it in the refrigerator. เขาบอกว่าเพื่อให้มันอยู่ได้นานขึ้นเพื่อความปลอดภัยก็ใส่ไว้ในตู้เย็นครับผม ทำเลยค่ะมีเคสหนึ่งเพื่อนนะคะเป็นมะเร็งพอเพิ่งรู้ว่าเป็นมะเร็งเสร็จเราก็บอกว่าของเรามีแม็กซิโมกับโนนี้ที่ผสมกันแก้มะเร็งแต่อยากทราบว่าถ้าแม็กซิโมอย่างเดียวแก้ได้ไหมคะคำตอบผมตอบได้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่มีส่วนป้องกันและรักษาโรคได้เพราะฉะนั้นคำนี้เขาคงไม่ตอบอยู่ดีครับผมครับโอเค answer question about cancer again so I say like food supplement cannot be potent or cure any disease โอเคนะครับต้องตอบคำถามนี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับแล้วถ้ามีคำถามถามที่คุณแม่ได้เพิ่มเติมขอบคุณคุณแคมเมรอนครับสวัสดีครับ ทานได้ครับ edible ทานได้ครับ